คุณลุงมันแต่เป็นดูนี้ยังต้องเป็นหัวยังตั้งด่าไว้ยังต้องทำใจกับว่าอ๋อต้องลืมจับบ้านแค่ระวังก่อนโอ้จบปุ๊บมาถ้าจะยิงสักทีจะยิงไปคนบางใจใจตะวันตาถ้าจะยิงสักนักคือเทียมคนคนชวนวิ่งจะบอกพวกนี้เนี่ยเป็นเด็กมวยโน้นใหญ่ๆบอกไปนะทีเนี้ยอาเซียนเรามันจับแบบไอ้ยาพอลงไปสักทีเนี้ยอาเซียนมันดูนี่มันยกการกับมันพอไหนยืนตรงนี้ขึ้นเดินไหนมันต้องทำเลยดำเนินการวิธีการสร้างการถึงรอบการจัดการด้วยในการสมัครได้นี่คือความตั้งใจในการต้องการวิธีการของคุณจ้าและนี่คือการบริหารเงินในทางการหรือส่งเกี่ยวประจำใจกับเราไม่กำลังคือที่เด่นเลยใช่